بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้นะฮะในวันพฤหัสค่ำลงนะฮะกับประจำพวกเรานะครับทีมงานอาชิดได้มาพูดคุยนะครับกับพี่น้องเรื่องราวของศาสนากันนะครับในวันพฤหัสนะฮะทุกๆคืนทุกอาทิตย์นะครับก็ตอบสลามพี่น้องทุกท่านนะครับวะอะลัยกุมุสสลามเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องนะฮะถึงเราจะยังบรรยายได้ในออฟฟิศอยู่นะครับด้วยกับสถานการณ์โควิด -19 นะฮะเราไม่สามารถจะไปจัดข้างนอกเอาดอปกติได้นะฮะเราจึงทำในออฟฟิศแต่ว่าก็ยังทำอยู่สม่ำเสมอมานะครับอัลฮัมดุลิลละห์คืนนี้นะครับพี่น้องหัวข้อที่จะได้นะซีฮัตต่อตัวผมและตัวพี่น้องนะครับเรื่องราวอัลกุชัวหรือว่าการนอบน้อมการยอมจำนนนะครับการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวตรงนี้แหละครับพี่น้องหัวข้อที่เราจะคุยคืนนี้เพราะปกติอัลกุชัวนะที่เราได้ฟังบ่อยๆเราจะถูกใช้คำนี้ในละหมาดเป็นส่วนมากนะละหมาดให้มีกุชัวนะละหมาดให้มีสมาธินะให้มีความนอบน้อมในความเป็นจริงแล้วพี่น้องอัลกุชัวตรงนี้ความนอบน้อมความยอมตนการถ่อมตนนะครับการต่ำต้อยตัวเองแบบนี้ไม่ได้ถูกให้เราใช้ในละหมาดอย่างเดียวกุชัวจริงๆนะครับพี่น้องถูกใช้ทั้งในละหมาดและนอกละหมาดดังนั้นวันนี้มุมินนะครับอัลลอฮีนุฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอุนมุมินบรรดาผู้ที่ในการละหมาดของเขามีความสมาธิมีความสงบนั้นคุชัวนะครับคอชิอุนคุชัวตรงนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามเอามาใช้นอกละหมาดเช่นกันนะนี่คือค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องเราจะพูดคุยในเรื่องราวของการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวการนอบน้อมการให้ความยิ่งใหญ่การแสดงตัวเองว่าเราคือผู้ต่ำต้อยเราแสดงได้กับผู้เดียวพี่น้องคืออัลลอฮ์นะเราแสดงความต่ำต้อยของเราเนี่ยแก่ผู้เดียวที่เราทำได้นั่นคืออัลลอฮ์เราจะยกย่องผู้ที่ยิ่งใหญ่และมีพลังอำนาจสูงสุดได้ผู้เดียวนั่นคืออัลลอฮ์พี่น้องนี่คือหัวใจที่คุชัวหัวใจที่นอบน้อมนะหัวใจที่พร้อมจะสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงในเรื่องราวตรงนี้เราขอเริ่มด้วยกับองค์การแรกอายะอัลกุรอานพี่น้องในสุราอัลฮะดีษนะครับพี่น้องอายะที่16เนี่ยอัลลอฮ์ถามพี่น้องนะถามในยะคือไม่ได้ต้องการคำตอบที่เราจะต้องตอบกับอัลลอฮ์เลยแต่เป็นการถามเพื่อให้เราได้ฉุกคิดนะครับพี่น้องอัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานว่าอัลัมยะนิลิลลดีนอามานูอันตัขชะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์อัลัมยะนิลิลลดีนอามานูยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับมุมินผู้ศรัทธานะครับการที่หัวใจเขาจะนอบน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องในอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเหรอมุมินผู้ศรัทธาอันตักชะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ที่หัวใจเขาจะนอบน้อมยอมจำนนนั่นคือภาษาอาหรับในอัลกุรอานตรงนี้ก็คือคำว่าคุชัวนะครับพี่น้องยังไม่ถึงเวลาเหรอที่ใจเราจะยอมนอบน้อมเพื่อการต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นคุชัวตรงนี้พี่น้องครับในศัพท์เดิมๆเลยของคำว่าคุชัวเนี่ยตามรากศัพท์ภาษามันเลยเนี่ยนั่นคือการนะครับความต่ำต้อยนะครับอัลซิลนะครับอัลซุลหมายถึงความต่ำต้อยพี่น้องคุชัวนั่นคือความต่ำต้อยความแสดงออกถึงการไร้ศักยภาพนะไร้ความสามารถเราไม่มีอะไรเลยพี่น้องเราเป็นผู้ที่ต่ำต้อยเราเป็นผู้ที่ไม่มีอะไรเลยนะเราเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยมนะอัสสุกูนคือความเงียบความสงบนะทั้งหมดเนี่ยนี่คือความหมายทางภาษาของคำว่าคุชัวหรือการนอบน้อมยอมตนนั่นคือความหมายในภาษาของคำว่าคุชัวการนอบน้อมหนึ่งการสงบการต่ำต้อยการเวลาเราลดเสียงให้เบาลงเนี่ยนั่นคือการคุชัวเช่นกันแสดงว่าคนที่มีความคุชัวนอบน้อมต่ออัลลอฮ์พี่น้องเขาจะต้องยอมสงบตัวเองนะครับยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ยอมในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มร้อยนี่คือคนที่มีความคุชัวความนอบน้อมแล้วยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงมุมินผู้ศรัทธาพี่น้องที่รักกับเราเนี่ยถูกสร้างมานะถูกสร้างอัลลอฮ์สร้างเรามาให้เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ประกาศชัดเจนนะครับพี่น้องว่า
อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของมนุษยชาติอัลฮัมดุลิลลาห์ร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เนี่ยเป็นร็อบบุลอาลามีนพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะเราถูกสร้างขึ้นมาโดยอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่ามาขลักตุลจินวัลอินส์และเราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดฉะนั้นอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าและอัลลอฮ์สร้างเรามาให้เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยเป้าหมายอัลลอฮ์เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อจะให้เราเนี่ยยอมจำนนยอมสวามิภักดิ์ยอมในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พี่น้องนี่คือเป้าหมายพี่น้องว่าเราเนี่ยบ่าวของอัลลอฮ์ยอมจำนนแล้วก้มหัวได้ให้กับอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวจึงไม่แปลกพี่น้องอุลามะในอดีตเขายอมรับในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เขายอมจำนนในความยิ่งใหญ่ความเกรงไกรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนหมดความกลัวมักลุกในหัวใจเขาหมดเลยทำไมอุลามะในยุคอดีตจึงไม่กลัวอำนาจต่างๆที่อยู่บนดุนยาพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอำนาจของผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นความดุร้ายของสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาเหล่านั้นไม่มีความกลัวสิ่งใดๆเหล่านี้พี่น้องเพราะอะไรฮะเพราะเขาเหล่านั้นยอมจำนนให้กับอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวยอมสวามิภักดิ์นี่คือขุชัวนะครับและความหมายขุชัวอีกพี่น้องที่อุลามาได้ให้เอาไว้นะครับก็คือว่าอัลขุชัวกิยามุลกัลบบัยนยะดัยร็อบบิลนะครับบิลขุดูอ์วัซซุลการยอมจำนนการขุชัวนั้นคือการที่ท่านเนี่ยต้องยอมสงบหัวใจท่านต่อพระผู้เป็นเจ้าด้วยกับความต่ำต้อยอย่ามีความตักกะบุตเข้ามาในใจแม้แต่นิดเดียวนี่คือความขุชัวพี่น้องนอบน้อมยอมตนสยบเพื่ออัลลอฮ์เราและจะวันนี้เราจะทำยังไงพี่น้องให้เรามีความขุชัวให้เรามีความสงบให้เรามีความยอมรับในการยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์นี่แหละครับอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีขอลักเราจงอ่านในสิ่งด้วยกับทั้งหมดทั้งปวงที่อัลลอฮ์สร้างมาในดุนยาเราจงอ่านมักลุกจงอ่านสิ่งถูกสร้างและเราจะรู้จักผู้สร้างอ่านในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และเราจะยอมจำนนต่ออัลลอฮ์พี่น้องอ่านในความสวยงามของมักลุกที่อัลลอฮ์สร้างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสวยงามและยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้พี่น้องวันนี้เราดูธรรมชาติเวลาพี่น้องดูที่เขาถ่ายรูปออกมาใน Facebook บ้างนะในวอลเปเปอร์ในอะไรต่างๆภาพที่เขาถ่ายรูปธรรมชาติอะไรออกมาเราดูนี่มาชาอัลลอฮ์พี่น้องสวยมากสวยจนชนิดที่ว่าเราไม่คิดเลยพี่น้องว่าในดุนยาเนี่ยมีสถานที่แบบนี้จริงๆเราไม่คิดมาก่อนพี่น้องว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีสถานที่ที่สวยงามแบบนี้จริงๆนะฟ้าแสงเป็นสีเขียวสีมันมีความสวยงามแบบนี้จริงๆเราดูสิ่งนี้สวยงามพี่น้องแล้วเราลองย้อนสิครับว่าขนาดสิ่งถูกสร้างยังงดงามขนาดนี้เนี่ยแล้วผู้สร้างจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนพี่น้องวันนี้เราดูท้องทะเลที่มันอย่างลึกลงไปพี่น้องนะครับเราไม่ได้สามารถจะดำลงไปสุดได้ในทะเลมีสรรพสิ่งมักลุกต่างๆที่เราไม่รู้ได้ซ้ำว่ามีชนิดใดบ้างใต้ทะเลมีอีกหนึ่งโลกอีกชีวิตหนึ่งที่เขาอยู่กันยังไงพี่น้องเราดูความยิ่งใหญ่ในท้องทะเลเวลาสารคดีนักประดาน้ำเขาลงไปดูใช่ไหมส่องกล้องดูอะไรต่างๆเมื่อดูความยิ่งใหญ่ใต้ท้องทะเลพี่น้องดูอัลลอฮฺอักบัรเราอยู่บนฝั่งเนี่ยเราดูโลกกว้างลงไปใต้ทะเลในมหาสมุทรยิ่งกว้างใหญ่เลยพี่น้องความยิ่งใหญ่ในอาณาจักรและลองย้อนกลับสิครับว่าแล้วผู้สร้างจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้เราดูบนท้องฟ้าอาณาจักรที่ขอบเขตสุดลูกหูลูกตาพี่น้องความยิ่งใหญ่ความสวยงามและลองคิดสิครับพี่น้องผู้ที่สร้างมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนซุบฮานัลลอฮ์นี่คือมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์จริงๆพี่น้องนี่คืออัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้านี่แหละฮะที่อัลลอฮ์ถามเราว่าอัลัมยะดิapa ni alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dzikrillah ยังไม่ถึงเวลาอีกเหรอที่บรรดามุมินผู้ศรัทธาเจ้าหัวใจจะยอมจำนนจะยอมสงบจะยอมนอบน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ชัดเจนพี่น้องจงเรียนรู้ในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และเราจะยอมจำนนต่ออัลลอฮ์หมดความตะกบฏหมดความเย่อหยิ่งพี่น้องเราไม่รู้จะเย่อหยิ่งทำไมเรายอมจำนนให้อัลลอฮ์ใครสร้างท้องฟ้าบอกอัลลอฮ์ใครสร้างอาณาจักรทั้งหมดบอกอัลลอฮ์ฉะนั้นเมื่อวันนี้ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และเราวันนี้มนุษย์จะก้มหัวจะยอมสวามิภักดิ์จะยอมจำนนจะยอมเขาเรียกว่าซิโรราบจะยอมให้กับมักลุกด้วยกันได้ยังไงเรามีอัลลอฮ์พี่น้องฉะนั้นมุมินผู้ศรัทธาขุชัวตรงนี้แหละครับต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
อย่าสยบให้กับใครนอกจากอัลลอฮ์เป็นผู้เดียวอย่าเป็นคนดีเพื่อใครนอกจากเพื่ออัลลอฮ์เป็นผู้เดียวอย่าทำความดีเพื่อใครนอกจากเพื่ออัลลอฮ์เป็นผู้เดียวจงมองตัวเองให้ต่ำต้อยแล้วท่านจะมองความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พี่น้องนี่คือขุชูนะครับที่อุลามาได้ให้คำนิยามเอาไว้เพื่อให้เราเข้าใจในประเด็นแรกนะครับนี่ผมบอกกับพี่น้องในความหมายแรกนั่นคือเอาละการนอบน้อมคือการที่ท่านต้องมองตัวเองแล้วทำตัวเองให้ต่ำต้อยต่อใครพี่น้องต่ออัลลอฮ์อย่าทำตัวเองให้ยิ่งใหญ่ท่านจงแสดงความต่ำต้อยของท่านต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องลองดูในละหมาดเราเป็นยังไงในละหมาดตาเราก้มมองที่ต่ำนะในละหมาดเราไม่สนทนาเราไม่คุยเราไม่แบ่งเวลาในเวลา5 หรือ 10 นาทีนี้เราไม่ให้คนอื่นเลยเราให้อัลลอฮ์เป็นผู้เดียวนอกละหมาดเช่นกันเราต้องยอมให้กับอัลลอฮ์เช่นนี้พี่น้องครับอุลามะก็บอกอีกว่าขุชูหรือการนอบน้อมอีกหนึ่งความหมายก็คือว่าขมูดนิรอนุชฮวาตนั่นคือการที่คนคนหนึ่งจะต้องสยบอารมณ์ความใฝ่ต่ำของตัวเองให้ได้นะครับนั่นก็คือคนคนหนึ่งในการต่อสู้กับอารมณ์นับสูตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่ชั่วแต่ฝืนอารมณ์และฝืนความรู้สึกเพื่อจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้นี่ก็คือขุชูอย่างหนึ่งพี่น้องนี่ก็คือการนอบน้อมการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อีกหนึ่งอย่างนะนี่คือความหมายนะครับพี่น้องและอุลามานะครับบรรดาผู้ที่มีความรู้เนี่ยเขาบอกชัดเจนว่าขุชูหรือการนอบน้อมมันมะฮัลลูอัลกัลสถานที่ที่มันจะอยู่คนคนหนึ่งจะนอบน้อมหรือไม่สถานที่ที่ความนอบน้อมมันจะอาศัยอยู่เนี่ยนั่นคือหัวใจพี่น้องมันอยู่ที่หัวใจคนไหนเป็นคนที่มีความนอบน้อมคนไหนที่มีความขุชูยอมจำนนต่ออัลลอฮ์มันอยู่ที่หัวใจและวะซามารตุฮูนะครับอัลจาวาริและผลที่มันจะแสดงออกมานั่นคือออกมาทางอวัยวะร่างกายผมอธิบายอย่างนี้นะครับพี่น้องว่าหัวใจคนคนหนึ่งเราจะดูว่าคนคนนี้เป็นคนดีหรือไม่คนคนนี้เป็นคนตักวาต่ออัลลอฮ์หรือไม่ไม่มีใครรู้เพราะความตักวามันอยู่ที่หัวใจเขาไม่มีใครเปิดหัวใจกันได้พี่น้องไม่มีใครรู้หัวใจของคนได้นะครับไม่มีใครเดาหัวใจคนได้และแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์หรือไม่มันอยู่ที่การแสดงออกมาทางเรือนร่างฉะนั้นหัวใจและการปฏิบัติมันจะสัมพันธ์กันพี่น้องเป็นไปไม่ได้คนนี้เป็นคนดีแต่ไม่ละหมาดเป็นไปไม่ได้พี่น้องบางคนบอกเขาเป็นคนจิตใจดีนะอาจารย์แต่เขาไม่ละหมาดนั่นแหละครับจิตใจไม่ดีคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะแต่เขาชอบด่าคนนี่แหละครับจิตใจไม่ดีปากร้ายใจดีจึงไม่มีในอิสลามพี่น้องปากร้ายใจดีไม่มีในศาสนาพี่น้องถ้าใจดีปากต้องดีด้วยและที่เขาบอกว่าปากร้ายใจดีไอ้นี่ข้ออ้างนะครับอันนี้ข้ออ้างเพราะพฤติกรรมที่ออกมาข้างนอกมันสะท้อนออกมาจากหัวใจมันสะท้อนออกมาจากหัวใจมะฮัลลูอัลกัลสถานที่ที่ความตักวาหรือความนอบน้อมเนี่ยมันจะอยู่ในหัวใจและผลผลิตออกมันจะออกมาทางเรือนร่างและร่างกายคนที่มีความนอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เขาจะไม่ยอมจำนนต่อมนุษย์เขาจะไม่ยอมจำนนต่อมักลุกผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับนะว่าในยุคอดีตเนี่ยครั้งหนึ่งนะมีอามีดมีผู้นำคอลิฟะสมัยก่อนไม่ใช่คอลิฟะสมัยซอฮาบะห์นะครับผู้นำในอดีตได้เข้าไปในมัสยิดหลังหนึ่งนะเข้าไปในมัสยิดหลังหนึ่งพออามีดคอลิฟะเข้ามาในมัสยิดเนี่ยผู้คนในมัสยิดลุกแตกตื่นออกกันหมดเลยพี่น้องแต่อุลามาท่านหนึ่งเนี่ยยังคงนั่งอยู่ในมัสยิดไม่ได้ลุกออกไปไหนเลยผู้คนออกเนี่ยเพราะกลัวว่าคอลิฟะมาเนี่ยผู้นำเหมือนกษัตริย์นะพี่น้องสมัยก่อนเข้ามาเนี่ยผู้คนแตกตื่นหมดเลยออกหนีหมดเลยแต่อาเลมอุลามะท่านหนึ่งยังคงนั่งอยู่ในมัสยิดหลังนั้นจนคอลิฟะก็แปลกใจพี่น้องว่าทำไมเขาไม่ลุกหนีเขาไม่กลัวเหมือนที่คนอื่นกลัวเหรอพี่น้องอุลามะนะครับอย่าว่าแต่ลุกหนีเลยฮะอย่าว่าแต่คอลิฟะเข้ามาพี่น้องคนในอดีตต่อให้สัตว์ร้ายและดุดันขนาดไหนเข้ามาในขณะที่เขาอิบาดัตอยู่คนเหล่านั้นจะไม่หันออกไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเขามีความยอมจำนนในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พี่น้องนะฮะเขามียอมจำนนนะฮะในความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เมื่อยอมจำนนแบบนี้พี่น้องครับผลผลิตมันจึงออกมาจากเรือนร่างผลผลิตมันจึงออกมาจากทางการปฏิบัติเขาไม่เคยยอมจำนนให้กับใครพี่น้องจนบางครั้งคอลิฟ้าถามนะว่าท่านอยากได้อะไรไหมฉันจะให้แก่ท่านพี่น้องอุลามะตอบกลับยังไงฮะว่าวันนี้ฉันอยู่ในมัสยิดฮารอมฉันอยู่ต่อหน้ากะบะห์ฉันอายต่ออัลลอฮ์ถ้าฉันวันนี้จะไปขออื่นจากอัลลอฮ์ในบ้านของอัลลอฮ์พี่น้องนี่คือการยอมจำนนในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์การยอมจำนนในของบรรดามุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องสถานที่ของมันคือหัวใจแต่ว่าการปฏิบัติออกมาเนี่ยนี่คือสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่าเราหัวใจเรายอมจำนนหรือไม่อย่างไรและนี่มันมีฮิกมัตพี่น้องว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ดีเสมอต้นเสมอปลาย100%นะอิมานเนี่ยมันขึ้นลงนะมันขึ้นมีลงนะครับพี่น้องมันขึ้นมันลงเหมือนราคาน้ำมันบ้านเราเลยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่บางทีมันก็ขึ้นค้างหน่อยอิมานไม่ได้ขึ้นค้างอย่างนั้นสิพี่น้องอิมานมันขึ้นปุ๊บวันนี้มันลงได้เลยพรุ่งนี้นะมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงแบบนี้บางทีเรารู้ตัวเองบางทีเราพูดนินทาคนออกไปเงี้ยเราด่าคนออกไปอย่างเงี้ยเรารู้ตัวเองแล้ววันนี้จิตใจกูเสียซะแล้วอีหม่านเราบกพร่องมีปัญหาทางจิตใจกลับมาอิสติกฟาร์ขอโทษต่ออัลเลาะห์คนเนี่ยพลาดได้พี่น้องปกติถ้าคนที่ไม่พลาดเลยนั่นคือคนที่มันไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องคนเวลามันทำเนี่ยมันมีพลาดมันมีพลั้งมันมีเผลอมันมีลืมมันมีทำชั่วอะไรมันคือคนนะพี่น้องคนมันไม่นิ่งชื่อมันคนน่ะมันคนน่ะแล้วเมื่อมันคนแบบนี้ทำไงเราจะมีการตอบัตตัวการขอโทษการอิสติกฟาร์นะการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ปัญหาที่สุดคนทำผิดแล้วสำนึกได้และกลับมาตอบัตได้นี่แหละครับยังเป็นมุมินอินชาอัลลอฮ์นะเมื่อบอกคุชูตรงนี้นะครั้งหนึ่งเราเข้าใจนะซอฮาบะห์เนี่ยครับพี่น้องท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เคยบอกเอาไว้ครั้งหนึ่งบอกว่าอียะกุมนะครับพวกท่านทั้งหลายจงระวังนะว่าคุชูอุนนิฟากในการมีคุชูในการยอมนอบน้อมแต่เป็นการนอบน้อมและยอมจำนนของเป็นพวกมุนาฟิกนะการยอมจำนนแบบหลอกๆครับพี่น้องคนก็ถามกับท่านอุซัยฟะห์ว่ามาคุชูอุนนิฟากการคุชูการยอมจำนนแบบหลอกๆเนี่ยมันเป็นยังไงฮุซัยฟะห์แล้วมันเป็นยังไงการจำนนแบบหลอกๆท่านอุซัยฟะห์จึงบอกว่าอันตารัลจัสดคอชิอันวัลกัลบุไลซะบิคอชินการที่ท่านเห็นคนคนหนึ่งร่างกายเขามีความคุชัวแต่หัวใจไม่ได้คุชัวเลยร่างกายเหมือนมีความนอบน้อมแต่หัวใจไม่นอบน้อมเลยอย่างเช่นในละหมาดนะบางทีร่างกายเรานิ่งไปน้องแต่บางครั้งใจเราไปทั่วเลยหรือบางครั้งร่างกายเราเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยดูแล้วเหมือนคนวะเราะพี่น้องเดินไปตลาดดูเหมือนคนเคร่งเดินวะโยสงบเสงี่ยมอย่างนั้นนะพี่น้องดูลักษณะเหมือนคนเคร่งแต่จริงๆหัวใจเลวมากนะพี่น้องหัวใจเลวมากนี่เขาเรียกว่าคุชัวแบบหลอกๆนะคุชัวแบบหลอกๆที่ซอฮาบะห์ได้เตือนเอาไว้เราจึงดูอิสลามสอนวันนี้นะครับพี่น้องว่าคนที่นอบน้อมจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินเหมือนกับเขียดเหมือนจะตายอย่างนั้นนะพี่น้องบางคนเดินหยองแบบนั้นนะเพื่อจะดูให้มันดูว่าวะเราะหรือว่าดูเป็นคนเคร่งอันนั้นไม่ใช่คนเคร่งพี่น้องนี่เหมือนคนจะเป็นติดโควิดนะมันเดินเหมือนจะแบบนั้นไม่ใช่พี่น้องท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุครั้งหนึ่งพี่น้องในสมัยอุมัรนะครับพี่น้องท่านอุมัรเนี่ยได้เห็นชายคนหนึ่งนะครับพี่น้องเขาเรียกว่าตะตารกบะตูเวลาละหมาดเนี่ยชายคนนี้ปรากฏว่าก้มหัวลงมาเนี่ยผิดปกติเลยคือปกติเวลาเรายืนละหมาดเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรละหมาดท่านนบีก้มศีรษะถูกต้องฮะก้มก็คือก้มปกติสายตามองที่สุญูดแค่นี้เองนะศีรษะก้มลงตามองสุญูดท่านนบีละหมาดเนี่ยแค่นี้เองพี่น้องแต่ชายคนนี้เนี่ยแบบอย่างนี้เลยนะคือมันเวอร์มันแสดงออกมาแบบอัลลอฮฺอักบัรถ้าดูเนี่ยพี่น้องแทบจะยกลูกสาวให้คนแบบเนี้ยมันดูวะเราะมันดูเคร่งพี่น้องเนี่ยจะระวังนะใครที่ทำตัวเคร่งเกินไปอย่าไปเชื่อใจมันเยอะหลอกกินเงินคนบ้างหลอกขอซะดะก็มาแบบเนียบทั้งนั้นเลยนะพี่น้องเลยบอกว่าชายคนนี้มานี่คือก้มจนเกิน
ผิดวิสัยอะพี่น้องท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเห็นครับพี่น้องนะท่านอุมัรเห็นเนี่ยท่านอุมัรจึงบอกกับชายคนนี้เลยนะครับบอกโอ้ท่านนะโอ้ท่านเอ๋ยอิรฟะรอกบะตยกคอท่านขึ้นอย่าไปก้มชนิดที่แบบอัลลอฮ์พี่น้องเหมือนกับหัวเราะมากๆอุมัรบอกยกคอท่านขึ้นนะยกคอท่านขึ้นไลซัลคุชูอฟิรริกาบเพราะคุชูมันไม่ได้อยู่ที่คอการยอมจำนนการนอบน้อมไม่ได้อยู่ที่ต้นคอท่านอินนัมัลคุชูอฟิลกลนะอินนัมัลคุชูอฟิลกุลูบแท้จริงการนอบน้อมที่แท้จริงมันอยู่ในหัวใจต่างหากอัลลอฮ์นี่อุมัรสอนฉะนั้นอิสลามได้บทเรียนอะไรจากซอฮาบะห์นี้พี่น้องครับท่านอุมัรเห็นคนนี้ยืนนี่ขนาดในละหมาดและผมเชื่อว่าชายคนนี้ที่ละหมาดต่อหน้าท่านอุมัรเนี่ยไม่ได้จะโชว์อะไรหรอกครับพี่น้องเพียงแต่ว่าแสดงอาการของการมีกุชัวการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์จนเกินขอบเขตท่านอุมัรจึงเตือนยกคอขึ้นอย่าไปก้มอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าคุชัวหรือการยอมจำนนนอบน้อมจริงๆมันอยู่ที่หัวใจไม่ใช่ต้นคอพี่น้องตรงนี้เราจึงได้นะครับเป็นข้อสังเกตว่าคนเคร่งดูภายนอกนะเราดูไม่ออกแล้วพี่น้องว่าใครเคร่งจริงหรือไม่เคร่งไม่จริงใส่ยีนอาจจะเป็นคนดีกว่าคนใส่โต๊ะพี่น้องครับบางคนใส่เสื้อยืดเดินลาสเดินมาในงานเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยเสื้อเรานี่ดูไม่เคร่งเลยนะใส่เสื้อมาอย่างนี้เราด้วยพวกนี้พวกบุเรแน่เลยนะพวกไม่รู้พวกมันเผลอมันละหมาดหรือเปล่ากันก็ไม่รู้เสื้อดูไม่เคร่งเลยครับพี่น้องพอใส่มาอย่างนี้เนี่ยกับอีกคนใส่โต๊ะพี่น้องเรียบร้อยป้าสารบัญเราดูภายนอกเนี่ยก็ต้องมาชาอัลลอฮ์ใส่โต๊ะป้าสารบัญสวยงามมากอย่าเพิ่งวัดพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้ made in China ซื้อได้ตามตลาดนัดทั้งหมดสามารถองค์ประกอบใส่กับตัวเองได้แล้วจะดูยังไงที่แท้จริงพี่น้องดูการปฏิบัติในวิถีชีวิตเขาหลังจากนั้นนะอิสลามจึงไม่ได้สอนให้เราดูแค่ซอฮิรข้างนอกเพียงชั่วครู่แต่ให้ดูนานกว่านั้นในตรงไหนพี่น้องในอามานที่เขากระทำคุชัวนะคุชัวจริงๆเนี่ยสมาธิการนอบน้อมจริงๆพี่น้องนั่นคือการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ไม่จำเป็นนะต้องแสดงออกมาซึ่งอาการนะครับเพราะท่านอุมัรได้เตือนคนแบบนี้เอาไว้อีกครั้งพี่น้องครับท่านฟุดัยบินอียาดนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์อาเลมอุลามะในยุคสลับเช่นกันนะท่านเคยบอกเอาไว้ครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าแค่นยุคเราอายุรจุลท่านถือว่าเป็นที่น่ารังเกียจนะครับการที่ชายคนหนึ่งเนี่ยจะแสดงออกมาซึ่งความนอบน้อมความคุชัวมากกว่าสิ่งที่มีอยู่ในใจเขาคือหัวใจเราตักวาเนี่ยแค่ข้อเดียวพี่น้องข้อนิ้วเดียวแต่เวลาแสดงออกมาเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์อย่างกับ3 นิ้วข้อนะครับเรานี่ไม่เท่าไหร่เราพี่น้องหัวใจอ่ะเรารู้ตัวเราเองแต่เวลาแสดงต่อหน้าคนนี่พี่น้องโอ้โหคือดูเนี่ยเหมือนกับอัลลอฮฺว่าคนอะไรมันจะประเสริฐขนาดนี้พี่น้องแสดงว่าท่านฟูดัยตำหนิคนแบบไหนคนที่หัวใจมีแค่10%ในความตักวาแต่เวลาแสดงออกมาให้คนเห็นต่อหน้าคนอื่นเนี่ยแสดงออกมาเกือบ80%นี่คืออะไรพี่น้องนี่คือสิ่งที่น่ารังเกียจของบรรดาอัสลาฟุสซอลิห์เราเป็นยังไงอ่ะพี่น้องเราแสดงออกแบบนั้นนั่นคืออัลฮัมดุลิลละห์คนดีนะพี่น้องเขาจะไม่มองตัวเองสูงเลยคนซอลิห์คนดีจริงเขาจะมองตัวเองต่ำต้อยพี่น้องครับวันนี้บางครั้งเราดูนะสิ่งหนึ่งที่เตือนตัวผมและเตือนพี่น้องด้วยนะว่าเราเนี่ยโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยนะผมอยู่กับทีมงานพี่น้องนะอาชิตอะไรต่างๆคนบางทีไม่ได้รู้จักอาชิตหมดทุกคนแต่คนรู้จักผมรู้จักในนาอาเคเป็นคนปยาศาสนาเป็นเรียกอาจารย์อะไรต่างๆใช่ไหมครับคนก็จะเชื่อว่าชาละอาจารย์นี่ไว้ใจได้เป็นเขาเรียกเป็นครูเป็นอาจารย์อันนี้คือคำเรียกกันแต่วันนี้ไม่มีอะไรประกันนะพี่น้องว่าผมเนี่ยจะเป็นคนดีเหมือนที่ท่านเห็นหรือคนบางคนที่ท่านไม่รู้เขาจะเป็นคนเลวบอกไม่เลยทั้งหมดทั้งปวงนะอยู่ที่ความพยายามและการปฏิบัติของเราเองว่าเราจะทำให้ตัวเองมีคุชัวและนอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เท่าใดอยู่ที่ตัวเราจริงๆพี่น้องอัลลอฮ์ให้เขาเรียกว่าความเสมอภาคในการขวนขวายอัลลอฮ์ให้ความเสมอภาคในการปฏิบัติ
อยู่ที่วันนี้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำแบบไหนฉะนั้นอัสสลาฟุสซอลิห์จึงไม่ชอบนะพี่น้องในการที่คนจะแสดงออกมาถึงความเคร่งครัดทั้งที่หัวใจเขาไม่มีอะไรเลยแล้วจะรู้ได้ยังไงพี่น้องคนสลับในอดีตจึงไม่เคยแสดงความเคร่งให้คนอื่นเห็นเลยอิบราฮิมบินอาดัมนะครับพี่น้องอัซซาฮิดคนที่มีความสมถะในดุนยามากชื่อท่านอิบราฮิมบินอาดัมรู้จักหมดเลยนะครับบรรดานักประวัติศาสตร์อิสลามรู้จักท่านรู้ว่าท่านคือใครท่านคือผู้ที่มีความสมถะทางโลกสูงมากมีความเคร่งครัดในศาสนาสูงมากแต่เชื่อหรือไม่ในประวัติศาสตร์ได้บอกว่าบรรดาผู้คนเนี่ยนะคนใกล้ชิดเพื่อนอิบราฮิมบินอาดัมบอกว่าเราไม่เคยเห็นท่านอิบราฮิมบินอาดัมอ่านอัลกุรอานเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราไม่เคยเห็นอิบราฮิมบินอาดัมซิกรุลลอฮ์เลยไม่เคยเห็นซิกรุลลอฮ์ไม่เคยเห็นอ่านอัลกุรอานหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่าท่านอิบราฮิมบินอาดัมเวลาจะอ่านอัลกุรอานหรือเวลาจะซิกรุลลอฮ์ท่านจะไม่ทำต่อหน้าคนท่านจะไม่ทำต่อหน้าคนพี่น้องต่อหน้าคนเนี่ยแสดงปกติไม่ได้จะมาอ่านอะไรต่อหน้าคนเยอะไม่พี่น้องท่านเป็นคนเคร่งท่านเป็นคนวะเราะจริงๆท่านเป็นคนตักวาอินชาอัลลอฮ์ท่านอามัดอิบาดัตของคนในยุคอดีตจึงพยายามทำแบบหลบซ่อนให้มากที่สุดจะไม่แสดงออกมาพี่น้องเพราะอะไรฮะเขาระวังรักษาเนียดของเขาของเรานี่ไม่ได้ของเรานี่ไม่ได้พี่น้องนิดเดียวต้องไลฟ์นะทำอะไรจะทำเดียอะไรก็แล้วแต่โพสต์หมดเลยจริงอยู่พี่น้องโพสต์เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนตามโอเคแต่ถ้าโพสต์บ่อยๆเนี่ยมันชักอะไรอยู่นะมันชักแปลกๆผมเลยดูงงๆพี่น้องนั้นในชีวิตเราเนี่ยบางทีเราดูเอาคนไม่ใช่มุสลิมคนไม่ใช่มุสลิมเวลาเขาทำสดก็เขาบริจาคเขาทำไลฟ์สดเขาทำคลิปอะไรออกมาไม่แปลกพี่น้องเพราะไม่ใช่มุสลิมเขาจะหวังอะไรเนี่ยอัลลอฮฺอัลลัมระหว่างเขากับเขาเองนะเขาไม่หวังจากอัลลอฮ์แน่นอนเพราะเขาไม่ใช่มุสลิมแล้วเมื่อคนไม่ใช่มุสลิมนะพี่น้องเขาทำเขาอาจจะอยากได้บุญซึ่งบุญในแบบที่เขาเข้าใจนะหรือว่าต้องการอะไรก็แล้วแต่ของเขาเมื่อเป็นในบรรทัดฐานสังคมมุสลิมไม่มีความจำเป็นนะพี่น้องที่จะต้องลอกเลียนแบบเขาวันนี้ถ้าเงินไม่ใช่เงินเราโอเคพี่น้องเอาเงินเข้ามาไปทำบุญเนี่ยมันต้องโฆษณาแต่พี่เงินเราเองพี่น้องจะทำบุญจะทำอะไรแบบอย่างของอิสลามที่สวยงามมีพี่น้องครับเราทำตัวอย่างได้เพื่อให้คนตามแต่อย่าบ่อยนักเมื่อบ่อยนักเกินไประวังพี่น้องชัยตันเล่นท่านแน่นอนระวังที่สุดบรรดาสลับฟุตซอลและกลัวมากๆคือเนียดความอิคลาสจะหายไปเขาออกไปจิฮาดเขาออกไปต่อสู้ในสนามรบเขายังปิดหน้าเลยพี่น้องเขาจะไม่ให้คนเห็นเพื่ออะไรครับในอดีตเพื่อไม่ต้องการให้คนรู้ว่าเขาคือใครเขาจะละหมาดตะฮัจญุดกลางคืนเขาต้องซ่อนตัวในการละหมาดเพื่ออะไรฮะเพื่อจะรักษาเนียดของเขาเนี่ยให้ยอมต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเพื่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเขารักษาพี่น้องและเขาไม่ไว้ใจชัยฏอนว่ามันจะหลอกลวงเขาหรือจะดึงเขาออกตอนไหนก็ได้จริงๆครับพี่น้องอิบลิสละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิชัยฏอนเนี่ยมันจะหลอกลวงเราเนี่ยนะ มันไม่มีความท้อพี่น้องมันหลอกไม่ได้ข้อนี้มันจะไปหลอกข้อนั้นสุดท้ายมันจะหลอกไปเรื่อยๆจนได้สักจุดหนึ่งนี่คือแผนการอิบลิสพี่น้องเราจึงต้องระวังนะและท่านฮุซัยฟะห์ได้กล่าวอีกเป็นบทเรียนกับเราว่าอาวลุมาตุฟกอดูนะมินดีนิคุมอัลคุชูอ์สิ่งแรกที่อัลลอฮ์จะให้หายไปจากศาสนาของพวกท่านนั่นคืออัลคุชูอ์การมีสมาธิการนอบน้อมการยอมจำนนคุชูอ์เนี่ยมันจะถูกถอนจากอุมมะนี้อุมมะพวกเราเนี่ยเป็นอันดับแรกนะมันจะถูกถอนออกเป็นอันดับแรกว่าอาคิรุมาตุฟกอดูนะและสิ่งสุดท้ายที่สุดที่อัลลอฮ์จะถอนออกจากศาสนาเนี่ยนั่นคือการละหมาดครับนั่นคือการละหมาดแสดงว่าในยุคใกล้ๆสุดท้ายเนี่ยการละหมาดจะถูกถอนออกคนจะไม่ละหมาดคุชูอัลลอฮ์ถอนออกอันดับแรกอันสุดท้ายอัลลอฮ์ถอนการละหมาดออกจนกระทั่งท่านอุซัยฟะห์บอกว่าอันตัดคุลมัสยิดท่านจะเข้าไปในมัสยิดมีคนละหมาดญะมาอะห์กันอยู่ฟะลาตะรอฟีฮิมคอชิอันแต่ท่านจะไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียวที่มีความคุชูในละหมาดของเขาอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้องท่านฮุซัยฟะห์ได้เตือนเอาไว้ตรงนี้นะครับว่า
ท่านมันจะถึงเวลาหนึ่งเกือบแล้วที่ท่านจะเข้าไปในมัสยิดที่มีการละหมาดญะมาอะห์อยู่แต่จะไม่มีใครแม้แต่คนเดียวในนั้นที่มีหัวใจที่นอบน้อมในละหมาดของเขาจะไม่มีคนที่มีความคุชัวในละหมาดของเขาพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นผมเลยบอกนะครับตรงนี้บอกว่าคุชัวแท้จริงนะครับพี่น้องจงยอมจำนนและยอมมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา3ประการพี่น้องเราต้องทำให้ได้ในความหมายของคนที่มีความคุชัวความนอบน้อมต่อพระผู้เป็นเจ้า3ประการหนึ่งนะครับพี่น้องก็คืออัตตะซัลลุลิลอัมรยอมจำนนยอมต่ำต้อยในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัลลอฮ์สั่งอะไรในกุรอานท่านไม่มีสิทธิ์นะครับพี่น้องที่จะโต้แย้งท่านต้องยอมจำนนในการปฏิบัติตามอัลกุรอานอันดับแรกบางคนไม่เข้าใจพี่น้องบางคนอาจไม่ใช่มุสลิมนะบางคนนะพี่น้องแต่คนพุทธที่เข้าใจอิสลามก็เยอะแต่บางคนไม่เข้าใจถามว่าทำไมสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอานเราแย้งไม่ได้เลยแหละครับเราไม่ตามไม่ได้เราทำไมต้องตามตลอดผมบอกไม่ได้เขาบอกเป็นการอะไรนะคลุมถุงชนบังคับเกินไปไหมผมบอกว่าไม่ใช่เป็นการบังคับแต่อัลลอฮ์ใช้ทั้งหมดมีความดีทั้งหมดเลยในกุรอานผมเคยพูดนะพี่น้องในกุรอานเนี่ย ขอสักหนึ่งคำสั่งจากอัลลอฮ์ในกุรอานที่อัลลอฮ์ใช้แล้วเป็นเรื่องเลวขอเรื่องเดียวพี่น้องขอเรื่องเดียวว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในอัลกุรอานเรื่องนี้เนี่ยอัลลอฮ์ใช้ให้ทำสิ่งที่ชั่วขอเรื่องเดียวและสิ่งใดที่อัลลอฮ์ห้ามในกุรอานสิ่งนั้นเป็นความดีแต่อัลลอฮ์ไม่ให้ทำลองหาสักหนึ่งเรื่องผมขออีกหนึ่งเรื่องลองหาสักหนึ่งเรื่องสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอานและเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับขอหนึ่งเรื่องไหนบ้างลองหาให้สิ่งหนึ่งเรื่องที่พี่น้องสังคมไม่ยอมรับโลกไม่ยอมรับในคำสั่งนี้แต่วงเล็บโลกที่มีสติปัญญานะพี่น้องไอ้โลกที่อคติผมไม่สนใจอย่างเช่นอะไรพี่น้องอัลลอฮ์ใช้ให้เราคุมฮิญาบมุสลิมะผู้หญิงปิดเอาปิดร่างกายนะขอโทษนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่วันนี้เนี่ยถามตรงๆกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยลูกสาวเราใส่กระโปรงสั้นออกนอกบ้านกับลูกสาวเราใส่กระโปรงยาวออกนอกบ้านพ่อแม่สบายใจอันไหนกว่ากันนะถ้าพ่อแม่บอกสบายใจที่เห็นลูกเรานุ่งสั้นเสมอหูอย่างนั้นออกไปพ่อแม่ต้องไปโรงพยาบาลบ้าพี่น้องแสดงว่าสติไปแล้วลูกแต่งตัวไปอย่างนั้นเนี่ยเสี่ยงข่มขืนตั้งแต่ปากซอยเลยครับพี่น้องเสี่ยงโดนข่มขืนตั้งแต่ปากซอยด้วยกับฟิตเราะห์ธรรมชาติ ทุกคนพอใจในคำสั่งของอัลลอฮ์พี่น้องเพียงแต่ว่าบางคนยังไม่รู้จักอัลลอฮ์เท่านั้นเองนะครับนี่คือคำสั่งเราต้องยอมจำนนพี่น้องต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซอฮาบะห์นะครับพี่น้องซอฮาบะห์เนี่ยบรรดาสหายลูกศิษย์ของท่านนบีศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำสั่งใดก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ใช้เขาจะพูดอย่างเดียวเลยพี่น้องบอกว่าสมิอ์นะวะอัฏฏอนะเราได้ยินแล้วและเราจะปฏิบัติตามเราได้ยินแล้ว และเราจะปฏิบัติตามพี่น้องซอฮาบะห์ฉันได้ยินฉันปฏิบัติตามไม่มีคำว่าฝ่าฝืนจากบรรดาซอฮาบะห์สหายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยพี่น้องเมื่อยอมจำนนแบบนี้นี่คือการยอมจำนนการเขาเรียกว่าการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ประการแรกยอมในคำสั่งของอัลลอฮ์พี่น้องครับยอมในคำสั่งของอัลลอฮ์นะยอมเลยมีบางครั้งนะครับพี่น้องพอบอกคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็ทดสอบแน่นอนคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้ต้องสู้กับอารมณ์ถ้าไม่สู้กับอารมณ์ทำไม่ได้พี่น้องจริงๆนะอันนี้ผมพูดกับมุสลิมเดิมด้วยและพี่น้องคนพุทธที่ไม่ใช่มุสลิมและพี่น้องที่เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่ๆหรือพี่น้องที่กำลังจะรับอิสลามคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้เราเนี่ยทั้งหมดมันต้องสู้กับอารมณ์พี่น้องผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องผู้หญิงนะผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงอัลลอฮ์ใช้ให้คลุมศีรษะใช่ไหมปิดเอาเราะห์เรานะปิดเรือนร่างเราความสวยงามของเราสรุปว่าโชว์ให้คนอื่นเห็นไม่ได้โกรกผมมาราคาร่วมหมื่นพี่น้องสุดท้ายปิดหมดเลยมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นเลยที่จะเห็นได้ก็สามีเราคนเดียวความรู้สึกผู้หญิงพี่น้องบางทีเราอยากจะโชว์คนเราอยากจะไอ้นั่นใจนี่พี่น้องฮะแต่เมื่ออัลลอฮ์ใช้ให้เราปิด
ถ้าเราสู้กับอารมณ์ความรู้สึกได้หัวใจท่านมีความนอบน้อมและสวรรค์อินชาอัลลอฮ์จะเป็นที่อยู่สำหรับคนแบบนี้จะเป็นที่อยู่สำหรับคนแบบนี้พี่น้องเพราะเขายอมเพื่ออัลลอฮ์ได้อย่างแท้จริงมุสลิมละหมาด5 เวลาดูนะฮะเวลา5 เวลาที่อัลลอฮ์ใช้เวลาพิกๆทั้งนั้นเลยตี 5พี่น้องที่รักกำลังนอนสบายต้องลุกขึ้นละหมาดซุบฮีทำงานทำการพี่น้องเวลาเที่ยงครึ่งกว่าบางคนนอนพักบางคนกินข้าวนะบางคนเพิ่งเลิกงานบางคนเพิ่งได้พักช่วงนั้นต้องให้เวลาละหมาดตอนนั้นอัสรีกลับมาบ้านบางทีอยู่เพิ่งกลับมาถึงบ้านกำลังเหนื่อยกำลังเพลียแต่ต้องละหมาดในช่วงนั้นมักริบเวลาหัวค่ำเวลาอาบน้ำนะพี่น้องคนจะนั่งพักผ่อนนั่งอะไรต่างต้องละหมาดในช่วงนั้นอิชาเข้ายามดึกง่วงนอนแต่ก็ต้องละหมาดในตอนนั้นเวลาพลิกๆดังนั้นพี่น้องแต่ถ้าฝืนและทำได้ชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนนี่คือความยิ่งใหญ่พี่น้องครับความยิ่งใหญ่ในหลักการศาสนายอมจำนนนะครับตาดุลมาโนตาดุลจงยอมจำนนต่ออัลลอฮ์และ2พี่น้องครับนั่นคืออัลอิสติสลามลิลฮุกมิชัรอีนะครับพี่น้องก็คือจงยอมสวามิภักดิ์อย่างดีในกฎหลักการอิสลามทั้งหมดอย่าเอาความคิดตัวเองนำหน้านะครับและอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เขาเรียกว่าความบารักัตในการยอมจำนนอย่างแท้จริงแล้วอุลามะก็ได้บอกอีกนะครับบอกว่าคนมุมินผู้ศรัทธาพี่น้องมีข้อคิดอย่างเราเคยไหมหวังบางอย่างในชีวิตแต่ไม่ได้นะผิดหวังพี่น้องอยากได้อย่างนี้แต่สุดท้ายไม่ได้อุลามะสอนเราเพื่อให้เรามีความตระหนักและจะได้มั่นใจว่าหัวใจเราให้ยอมจำนนแต่ครับครั้งหนึ่งซาลาฟท่านหนึ่งได้เคยบอกเอาไว้ว่าเยบินอาดัมโอ้มนุษย์เอ๋ยนะละตัดรีอายุนเนอมาตัยนีอะลัยกะอับดุลท่านไม่มีสิทธิ์รู้หรอกว่าเนื้อหมัดไหนที่ยิ่งใหญ่สำหรับท่านในเนื้อหมัด2 อย่างเนื้อหมัดคือความโปรดปราน1เนื้อหมัดในสิ่งที่ท่านไม่ได้รับ2เนื้อหมัดในสิ่งที่ท่านได้รับท่านไม่รู้หรอกว่าอันไหนดีกว่ากันไม่เข้าใจใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายๆผมอยากได้แก้วใบนี้พี่น้องนะผมอยากได้แก้วใบนี้นะอยากได้แก้วนี่คือความต้องการผมแต่สุดท้ายผมไม่ได้คือพลาดจากผมไปแก้วสีน้ำตาลและผมได้แก้วสีขาวมาแทนนะอุลามะจึงบอกว่าไอสิ่งที่เราอยากได้แล้วไม่ได้เนี่ยกับสิ่งที่เราได้เข้ามาเนี่ย2 อย่างเนี่ยพี่น้องเราไม่รู้หรอกครับว่าอันไหนเนี่ยมันดีกว่ากันแสดงว่าอะไรไอสิ่งที่เราอยากได้แล้วไม่ได้พลาดไปจากชีวิตนั่นแหละมีความดีสำหรับเราไอส่วนที่เราได้มานี่ก็มีความดีสำหรับเรามุมินมุสลิมผู้ศรัทธาเขายอมจำนนต่ออัลลอฮ์สิ่งที่หวังจะได้หรือไม่ได้ ในนั้นย่อมมีความดีสำหรับเราเสมอครับพี่น้องยอมจำนนในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องยอมจำนนในศักยภาพเดชานุภาพของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอพี่น้องนะนี่คือความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วอุลามะจึงได้บอกเองนะครับพี่น้องว่าโคชัวหรือการมีสมาธินอบน้อมนะครั้งหนึ่งเนี่ยผมบอกกับท่านว่าคนเวลาตักวาแล้วกลัวอัลลอฮ์อย่างสุดหัวใจจริงๆเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะไม่เหลือหัวใจไว้กลัวอะไรอื่นจากนี้อีกแล้วนะท่านอิบนุอุมัรจึงบอกเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าอินนามายุซัลลิตุอะลัยอิบนุอาดัมมาคอฟอิบนุอาดัมสิ่งที่มนุษย์สิ่งที่จะมีอำนาจเหนือมนุษย์เนี่ยนั่นคือสิ่งที่มนุษย์กลัวพี่น้องเรากลัวอะไรสิ่งนั้นจะมีอำนาจเหนือเราวันนี้เรากลัวความจนฉะนั้นการความจนจึงมีอำนาจเหนือเราจะพยายามทุกอย่างที่จะไม่ให้เราจนนะถ้าวันนี้เรากลัวทางโลกดุนยาก็จะมีอำนาจเหนือเราจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการต่ออัดโลกดุนยาแต่ถ้าวันนี้เรากลัวอัลลอฮ์พี่น้องเราจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้พ้นจากการโกรธของอัลลอฮ์และเมื่อเรากลัวอัลลอฮ์หมดหัวใจเชื่อผมเถอะครับมักโลกทั้งหมดสิ่งถูกสร้างทั้งหมดจะกลัวท่านความน่าเกรงขามของมุสลิมความน่าเกรงขามของมุมินไม่ได้อยู่ที่ลูกน้องเยอะไม่ได้อยู่ที่บริการเยอะพี่น้องไม่ได้อยู่ที่มีพรรคพวกเยอะแต่มันอยู่ที่ท่านเนี่ยกลัวอัลลอฮ์แค่ไหนถ้าท่านกลัวอัลลอฮ์หมดหัวใจเดินคนเดียวก็ยิ่งใหญ่พี่น้องผมบอกให้ง่ายๆมนุษย์เนี่ยชอบนะดูว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนถ้ามีการ์ดมีลูกน้องบริการเยอะๆไอ้นี่น่าเกรงขามผมบอกไม่จริงพี่น้องดูง่ายๆนะ
สิงโตกับหมานะครับพี่น้องเห็นชัดเจนมากสิงโตเดินมาตัวเดียวยังไงก็เป็นสิงโตพี่น้องราชสีห์เดินมาตัวเดียวยังไงก็คือราชสีห์หมาเดินมาเป็นร้อยยังไงก็คือหมาพี่น้องนี่คืออะไรฮะอุทาหรณ์และสุภคำการเปรียบเทียบตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าความน่ามีความดีสำหรับเราไอ้ส่วนที่เราได้มานี่ก็มีความดีสำหรับเรามุมินมุสลิมผู้ศรัทธาเขายอมจำนนต่ออัลลอฮ์สิ่งที่หวังจะได้หรือไม่ได้ ในนั้นย่อมมีความดีสำหรับเราเสมอครับพี่น้องยอมจำนนในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องยอมจำนนในศักยภาพเดชานุภาพของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอพี่น้องนะนี่คือความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วอุลามะจึงได้บอกเองนะครับพี่น้องว่าโคชัวหรือการมีสมาธินอบน้อมนะครั้งหนึ่งเนี่ยผมบอกกับท่านว่าคนเวลาตักวาแล้วกลัวอัลลอฮ์อย่างสุดหัวใจจริงๆเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะไม่เหลือหัวใจไว้กลัวอะไรอื่นจากนี้อีกแล้วนะท่านอิบนุอุมัรจึงบอกเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าอินนามายุซัลลิตุอัลอิบนาอาดัมมาข้าฟะอิบนุอาดัมสิ่งที่มนุษย์สิ่งที่จะมีอำนาจเหนือมนุษย์เนี่ยนั่นคือสิ่งที่มนุษย์กลัวพี่น้องเรากลัวอะไรสิ่งนั้นจะมีอำนาจเหนือเราวันนี้เรากลัวความจนฉะนั้นการความจนจึงมีอำนาจเหนือเราเราจะพยายามทุกอย่างที่จะไม่ให้เราจนนะถ้าวันนี้เรากลัวทางโลกดุนยาก็จะมีอำนาจเหนือเราเราจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการต่ออัดโลกดุนยาแต่ถ้าวันนี้เรากลัวอัลลอฮ์พี่น้องเราจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้พ้นจากการโกรธของอัลลอฮ์และเมื่อเรากลัวอัลลอฮ์หมดหัวใจเชื่อผมเถอะครับมักโลกทั้งหมดสิ่งถูกสร้างทั้งหมดจะกลัวท่านความน่าเกรงขามของมุสลิมความน่าเกรงขามของมุมินไม่ได้อยู่ที่ลูกน้องเยอะไม่ได้อยู่ที่บริการเยอะพี่น้องไม่ได้อยู่ที่มีพรรคพวกเยอะแต่มันอยู่ที่ท่านเนี่ยกลัวอัลลอฮ์แค่ไหนถ้าท่านกลัวอัลลอฮ์หมดหัวใจเดินคนเดียวก็ยิ่งใหญ่พี่น้องผมบอกให้ง่ายๆมนุษย์เนี่ยชอบนะดูว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนถ้ามีการ์ดมีลูกน้องบริการเยอะๆไอ้นี่น่าเกรงขามผมบอกไม่จริงพี่น้องดูง่ายๆนะสิงโตกับหมานะครับพี่น้องเห็นชัดเจนมากสิงโตเดินมาตัวเดียวยังไงก็เป็นสิงโตพี่น้องราชสีห์เดินมาตัวเดียวยังไงก็คือราชสีห์หมาเดินมาเป็นร้อยยังไงก็คือหมาพี่น้องนี่คืออะไรฮะอุทาหรณ์และสุภคำการเปรียบเทียบตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าความน่าเกรงขามจริงๆไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่อยู่ที่ความเป็นตัวของท่านท่านยอมจำนนให้อัลลอฮ์ท่านมีคนเดียวความน่าเกรงขามท่านเกิดท่านไม่ยอมจำนนให้อัลลอฮ์ท่านกลัวอื่นจากอัลลอฮ์ท่านเดินเป็นร้อยท่านก็ไม่มีค่าเปรียบประหนึ่งเหมือนฝูงหมาพี่น้องหมาเป็นร้อยเขาก็เรียกว่าหมาสิงโตเดินมาตัวเดียวสิงโตพิการขาหักเดินมาใช้สามขาเดินมาพี่น้องเขาก็เรียกมันว่าสิงโตราชสีห์คือราชสีห์พี่น้องมีกี่ตัวเขาเรียกราชสีห์หมาคือหมานะครับพี่น้องเดินเป็นพันเขาก็เรียกหมาฉะนั้นมุมินผู้ศรัทธาหัวใจเราวันนี้ยอมให้อัลลอฮ์แต่พี่น้องยอมจำนนยอมต่ออัดยอมสวามิภักดิ์ยอมต่ำต้อยจงมองตัวเองให้ต่ำต้อยแล้วท่านจะยิ่งใหญ่ในสายตามนุษย์จริงๆนะครับจงมองตัวเองให้ต่ำต้อยแล้วท่านจะยิ่งใหญ่ในสายตาผู้คนถ้ามองตัวเองยิ่งใหญ่พี่น้องถ้ามองตัวเองยิ่งใหญ่พี่น้องเชื่อผมคนอื่นจะมองท่านต่ำต้อยหมดเลยนะเพราะมันมีคำพูดที่อุลามะกล่าวนะว่าใครที่ไม่เคยมองตัวเองว่าต่ำต้อยเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ยิ่งใหญ่ในสายตาผู้คนเราไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่นะที่จะให้ผู้คนมายกย่องเราแต่ตรงนี้อัลลอฮ์จะให้แก่ท่านต่อเมื่อท่านมองตัวเองต่ำต้อยขอดุอาสิพี่น้องอย่าอัลลอฮ์ขอให้ข้าพเจ้านี้มองตัวข้าพเจ้าเองด้วยความต่ำต้อยและให้ยิ่งใหญ่ในสายตามนุษย์ไม่ใช่ตะกบดพี่น้องไม่ใช่ตะกบดและไม่ใช่จะไปดูถูกคนอื่นมองตัวเองต่ำต้อยถึงแม้ผู้คนจะยกย่องเรายังไงเราก็มองตัวเราเองต่ำเหมือนเดิมพี่น้องอิสลามถูกสอนให้เราต่ำต้อยนะต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวสังเกตสิฮะการปฏิบัติศาสนกิจของอิสลามแสดงความต่ำต้อยหมดเลยยกมือยอมจำนนพี่น้องตักบีรอัลลอฮฺอักบัรก้มรุกัวจับหัวเข่าขึ้นจากรุกัวเอติดานก้มลงกราบสุญูดต่ออัลลอฮ์พี่น้องยอมจำนนการประกอบพิธีฮัจญ์นะไปอุมเราะห์ท่านจะใส่สูทท่านจะมีเครื่องแต่งกายระดับไหนพี่น้องที่รักสุดท้ายเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไปเข้าในประกอบพิธีการฮัจญ์หรืออุมเราะห์
ท่านเหลือแค่ผ้า2 ผืนท่านเป็นนายกอบตก็เหลือผ้า2 ผืนท่านเป็นรัฐมนตรีท่านก็เหลือผ้า2 ผืนท่านเป็นชาวนาก็เหลือผ้า2 ผืนไม่มีเวลาเข้าแถวละหมาดไม่มีแถวสำหรับสสพี่น้องไม่มีแถวสำหรับสวไม่มีแถวสำหรับกำนันไม่มีแถวสำหรับผู้ใหญ่บ้านมีแถวเดียวหมดพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพานโรงนายกอบตคนกรีดยางอยู่แถวเดียวกันหมดเลยอยู่แถวเดียวกันหมดเลยนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่ไม่ได้วัดค่าคนด้วยตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นดุนยายอมจำนนต่ออัลลอฮ์พี่น้องแล้วหัวใจท่านจะยิ่งใหญ่อินชาอัลลอฮ์